พี่ตองจับงูมีนกขายด้วยนะคะน้องปิงจับเต่าพี่เห็นค่ะมีกรงน้องนกแบบเปิดด้วยนะคะเข้ามาด้านในก็มีสัตว์ให้ชมหลากหลายเลยค่ะวอลลาบีไม่หนู น้องสัตว์น่ารักมากเลยค่ะน้องแพะแคระมาป้อนอาหารสัตว์กันด้วยนะมีน้องกวางมีน้องแพะมีน้องนกโอ้โหเพียบเลยป้อนอาหารน้องแพะกันค่ะ หันพูด น้องหงส์นะคะ นั่นคือตัวอะไรคาปิบาร่านั่นเองมาแอบอะไรอยู่ตรงนี้ นกอีมู ให้อาหารหงส์ก็ได้นะคะ